เรียงหมายเลขเสร็จเรียบร้อยครับ4 บวก 12ไปออกคำตอบมาหน่อยนะคิดให้ดีๆนะฮะโซฟีคำตอบจะได้เท่าไหร่คว้าหมายเลข1มาก่อนเลยนะฮะชัวร์หรือเปล่าจะชัวร์ไหมขออีก1คำตอบครับและโซฟีไปคว้าหมายเลข6ครับถูกต้องเลยนะฮะ16ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องของเรานั่นเองนะครับความสามารถทั้ง2ความต่อไปหงายมือเลยสันนี้ครับสันนี้เห็นแล้วไปแล้วฮะนี่ฮะขึ้นมือสัมผัสกันแบบนี้เลยนะฮะและสันนี้เขาจะรู้หน้าที่ครับบอกว่ามาโชว์การข้ามแบ่งนั่นเองนะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับสันนี้ด้วยครับมีใครสนใจอีกไหมฮะมีท่านแจงครับผู้ตาวิเศษเห็นขยะแล้วต้องทำยังไงฮะผู้ตาวิเศษฮะขยะเยอะแยะเลยนะฮะเนี่ยเก็บขยะขึ้นมาครับก็ทิ้งลงในถังขยะแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะเบรกด้วยฮะที่เบรกด้วยฮะทางนี้ด้วยฮะและนี่คือนกกระทุงครับหรือว่านกพิลิแกนนั่นเองครับเป็นนกน้ำที่มีขนาดใหญ่นะฮะกินปลาเป็นอาหารนั่นเองนะครับ